ใจร่มๆนะคะแล้วแต่เราเลยชอบแม่เลยนะเปรี้ยวหวานเป็นระดับความหวานเลือกได้นะคะมีหวานน้อยหวานน้อยหวานกลางเป็นหวานประมาณไหนพี่หวานกลางหวานกลางนะคะเดี๋ยวไปไม่ใช่ไม่มีอยู่แล้วมันเรียนได้อีกเต็มไม่อีกได้อีกได้อีกนะโอเคเพลงร้านนี้ถ้าลูกค้าตักน้อยพี่ไล่ไปตักใหม่นี่ค่ะสีสวยมากเลยได้ไหนรถอยู่นู่น20ได้เลยนะครับเจ๊39เลือกได้ทุกอย่างเลยค่ะใส่กี่อย่างก็ได้นะคะได้เลยนี่ค่ะมีข้าวหยิบได้เลยนะคะขอเป็นชื่อไทยแลนด์สตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ดเดี๋ยวเราไป follow ไปเลยช็อกโกแลตไหมอ่ะ
ช่เหรอตอนนี้เหรอถูกปะ พอไหมโอเคหมักใส่ถุงให้ย่างไหมคะ ใช่ค่ะ ต้องย่าง แป้งมาย่างนะ อันนี้คือย่างแล้ว อันนี้ยังไม่ย่างค่ะอันนี้เป็นแป้งทอดค่ะ เดี๋ยวทำนี่ก่อน พี่ทำไง ไปปั้นเดี๋ยวย่างให้ รับ อันนี้ใช่ไหม เรามาแล้วเหรอ อะไร เอาเลือกที่เหลือต่อไหม อยู่ไหน อ๋อ คือ นั่น อยู่นี่ค่ะพี่ คือถ่ายกัน คุณพัดมายังเอ่ยพี่ชื่อพัดไหมไม่ใช่ อันนี้ใครอ่ะเธอวันอังคารร้านน่าจะจัดช้านิดนึงเพราะว่ามันตั้งใหม่หมดเลย อ๋อ แล้วหนูคะละ3 ไม้นี่คือใครอะคะไม่มีชื่อ อะไรนะ 3 ไม้นี่คือใครคะไม่มีชื่อ สั่งไว้ได้เลย สั่งไว้ได้ค่ะพี่สั่ง เอา3 ไม้ 3 ไม้จ้ะพี่ชื่ออะไร ชื่อตูนค่ะ ตูนนะ ตูน ชื่ออะไรจ๊ะ ตูนค่ะที่สั่งไว้ อ๋อเหมือนเมื่อกี้เนาะโอเคราดได้เลยนะ ขอแป้งครับ พี่ชื่อพัดเนาะแล้ว3 ไม้นี้ไม่ได้เขียนชื่อมีเจ้าของเปล่าพี่สั่งกี่ไม้พี่ชื่ออะไรอ๋อโอเคพี่ตูนยังพี่ฝักของพี่ชื่ออะไรสั่งไปยัง สั่งยังไม่ได้สั่งครับ จ้าสั่งได้เลย ครับ 3 ไม้ชื่อค่ะใส่แก้วจุดแล้วแยกแก้วไหมไม่ต้องแล้วของน้องปื้มมาเป็นแก้วละกี่ไม้ครับพี่สั่งไว้ชื่ออะไรไม่ได้บอกชื่อใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวอันนี้โอเคครับอันนี้ของพี่2 ไม้นะของพี่แยกแก้วรวมแก้วรวมผักของ